แย่จะแฝงถึงได้ไม่ได้จะถึงได้ไม่ได้แต่ว่าคนนครปฐมเปิดทีวีดูอยู่บอกว่าจะเอาใจเชียร์เพชรพิมายเอาละครับเพื่อเชียร์เพชรพิมายต้องดูคู่ต่อสู้ด้วยสาวน้อยนั้นรู้สึกว่าเริ่มจะเปิดในท้ายครับเริ่มจะคุ้นแล้วเริ่มจะคุ้นกับสนามพิมายแล้วครับเริ่มจะคุ้นแล้วครับพอมาวันมาเที่ยวแรกก็ไม่ค่อยคุ้นอะไรตอนนี้รู้จักสายน้ำแล้วเอาแล้วครับอะไรก็เกิดไม่ได้ทำไม่ได้นะครับเพชรพิมายสิงห์เพชรพิมายจะหนีออกมาเล็กน้อยประมาณครึ่งโขนเองครับครึ่งโขนเองยังไม่แน่ครับพอตะคูนะยังสูสีอยู่ยังคูนะครับพอดูว่ากอดคอแล้วก็ใช้ได้ครับเพราะจะกอดคอกันอยู่แต่ไม่รู้ใครจะของใครจะของใครโอ้ต่างคนต่างจ้องแล้วจ้องจะของกันอยู่จ้องจะหากันอยู่เพชรพิมายกันจ้องสาวน้อยกันจ้องยังไม่แน่ใจว่าสาวน้อยชนิดการจะให้ของแน่หรือไม่ของแน่ได้ไม่ได้ไม่รู้ต้องการแน่เพชรพิมายไว้จะนำได้หรือไม่นำได้ไม่สาวน้อยไม่พอไม่ยากใส่ความผู้ที่จะทำตัวจากคนต่างคนต่างว่าแล้วสาวน้อยเลยที่สิ่งเพชรพิมายจะไม่ออกไว้ว่าคู่ที่สู้ตีอีกแล้วครับท่านว่าไงเที่ยวนี้สาวน้อยกอดคอสิ่งเพชรพิมายได้แล้วสิ่งเพชรพิมายตกใจหัวพายยืนตรงแล้วเรือปังกร